เอาไหมเอาไหมเอาไหมเด็ดที่โอ้เรือผ่าทำไมต้องปัดลมไหมหรอหมดแล้วเก่งนี่เรือปลาน้องกันเรือปลาน้องกันไหมนี่โอ้ยเก่งมากเลยเก่งไหมครับ